จ้าพ่อกำลังเอากำลังเสียกระชังลงนะคะปลาน้ำลดทำให้ปลาร้อนปลาฮ้อนเอาปลาลงก่อนเห็นบ่อดอกบัวปลาสูงน้ำลดลงนะคะเห็นปลาฮ้อนปลาตายได้กระชังปลาขึ้นมาแล้วพี่น้องจากแดดว่าหันคือคึมดอกอีหยังมุจะว่าดอกอะไรคึมมาอีกแล้วบรรยากาศฟ้าเริ่มรัวมาละบนสิทึมค่ำลงมาอีดีบ่น้องเบิ่งอันแดดเปรี้ยงเลยแดดเปรี้ยงเมื่อกี้นั่นชมบรรยากาศทุ่งนา